ปลาหมึกก่อนแล้วก็แซลมอนไม่ได้เบอร์พูดไปแล้วรอบหนึ่งหรอปลาแซลมอนแล้วก็ปลาหมึกก็คือนับต่อจากปลาหมึกตัวนี้ไง
ดิมเลยนะอ้าวนี่ไม่เห็นหลวงพ่อขอเดียวเอาไปเดินมาเสร็จโอ้ยอ้วนมันเดินนะกินร้านเลย ถ้าแม่ถ้าเราซื้อก็เข้าไปในนู่นเลย ได้ก็เดี๋ยวเอาบัตรไปอะไรก็ได้ไง บัตรอยู่แม่ แต่ที่แม่ไปเนี่ยแม่เดินมาแล้วก็เผื่อกลับก่อนทีมันนอนเนี่ย แม่นี่ก็ไปรอในห้างขอบคุณค่ะนั่นแหละครับเดินนะครับไปรอก่อนเลยครับปลาทะเลโค้งครับผมร้อนๆกรอบเลยจ้า
เอาหอยด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะสั่งได้นะคะได้นะคะรสกรอบอร่อยค่ะเป็นทะเลรสค่ะลูกค้าสวัสดีค่ะสั่งได้นะคะ สวัสดีค่ะสั่งได้นะคะมันมีช่องผมหมดก่อนตัวไหนว่าเขาเนี่ย ขายเช่นกัน สั่งได้นะคะปลาซีฟู้ดค่ะสวัสดีค่ะสั่งได้นะคะเอาอะไรคะค่ะปลาขับกุ้งค่ะมีอะไรมีหอยปลาหมึกค่ะหอยนางรมเหรอคะใช่ค่ะก็เอาหอยมีเกลือหอยไม่ต้องเยอะนะคะปลาหมึกเอาไหมคะได้นะคะหัวปูอัดหมายเดี๋ยวหนูจะจัดใส่กล่องไว้หมดเลย โอโคโนมิยากินะจ๊ะลูกค้าดูเมนูก่อนได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สั่งได้นะจ๊ะลูกค้าดูก่อนได้เลยค่ะวันนี้วันพนักงานเขาอยู่ไง ที่น่าโอ้ยได้ยินว่าที่นู่นคนก็เยอะนะดูนะ ค่ะ ไปเถอะ โทรค่ะ
กี่ไหมจ๊ะลูกค้า